เปิดพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 กรกฎาคม 2568 พื้นที่เสี่ยงสีแดงได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ตอนบน เชียงราย พะเยา น่าน ลำปางตอนบน แพร่ตอนบน อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ตากด้านชายแดน กาญจนบุรีด้านชายแดน ราชบุรีด้านชายแดน เพชรบุรีด้านชายแดน จันทบุรีด้านติดชายทะเล ตราด และระนอง